ทำนายความฝันเลขนำโชคฝันว่าได้ไปงานศพเพื่อนฝันว่าได้ไปงานศพเพื่อนแปลว่าอะไรฝันว่าได้ไปงานศพเพื่อนเป็นฝันไม่ดีค่ะฝันว่าได้ไปงานศพเพื่อนเนี่ยแปลว่าศัตรูเก่าจะย้อนกลับมาเล่นงานฝันว่าได้ไปงานศพเพื่อนเนี่ยแปลว่าศัตรูเก่าจะย้อนกลับมาเล่นงานฝันเห็นเพื่อนตายเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นมีเกณฑ์ที่จะกำลังตั้งครรภ์ฝันเห็นเพื่อนตายเนี่ยแปลว่าเพื่อนที่ตายในฝันในชีวิตจริงเขาได้ลูกได้ผัวได้ลูกได้เมียฝันเห็นเพื่อนตายแปลว่าในชีวิตจริงเพื่อนคนนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้เจอเนื้อคู่เพศตรงข้ามรักและลุ่มหลงในตัวเขามากเพื่อนคนนั้นเขามีชีวิตที่มีความสุขดีฝันเห็นเพื่อนตายเนี่ยคือคนที่เราฝันเห็นน่ะไม่เป็นอะไรเลยแต่ตัวเราเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินและไม่สมหวังในความรักเท่าที่ควรหรือเป็นช่วงที่มีความต้องการอยากจะสร้างความใกล้ชิดกับเพศตรงข้ามฝันเห็นเพื่อนตายฝันว่าไปงานศพเพื่อนเนี่ยเป็นฝันไม่ดีสำหรับตัวเราส่วนเพื่อนที่ตายในความฝันน่ะในชีวิตจริงเขามีความสุขดีเขาจะสมหวังในความรักมีเกณฑ์ตั้งครรภ์คนรักก็ลุ่มหลงในตัวเขามากอาจจะมีดวงถูกหวยด้วยแต่ในกรณีของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องเข้ามาแล้วก็มีศัตรูมีปัญหาทางด้านการเงินเลขนำโชค7557ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ